ข้างๆนี้ก็คือ RT12 ค่ะเราแฟดหมดนะคะ00ด้วยเดี๋ยวลองร้องแบบไม่มีเอฟเฟกต์ก่อนซึ่งไมค์ที่ใช้ก็เป็น Soundvision เหมือนกันนะคะ DW2Go รุ่นนี้ขายดีมากๆอ่ะลองเลยทำไมต้องเป็นฉันคนเดียวที่ลืมไม่ได้ไม่ว่าจะนานเท่าไรทำไมต้องเป็นฉันคนเดียวที่เจ็บทุกครั้งที่มองดูเธอรักใครทำไมต้องมีแต่ฉันที่จำในเรื่องดำๆยังรักใครอีกไม่ได้ทำไมต้องเป็นฉันคนเดียวที่ลืมไม่ได้ไม่ว่าจะนานเท่าไรทำไมต้องเป็นฉันคนเดียวที่เจ็บทุกครั้งที่มองดูเธอรักใครทำไมต้องมีแต่ฉันที่จมในเรื่องดำ